ดาบหนึ่งในศาสตราวุธของไทยคู่กายนักรบมาแต่โบราณแทบทุกยุคทุกสมัยแม้ในปัจจุบันจะไม่มีศึกสงครามใดๆที่จะต้องใช้อาวุธมีคมชนิดนี้ต่อสู้กันหากแต่ว่าเสน่ห์ของดาบยังคงอยู่ในจิตใจของชาวไทยไม่เสื่อมคลายจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2514 เหล่านักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงที่มีความสามารถและใจรักในศิลปะการป้องกันตัวจากหลากหลายสำนักในประเทศไทยได้รวมกลุ่มกันเพื่อรวมศาสตร์ของดาบแขนงต่างๆที่ตนเคยเล่าเรียนมาทั้งผสมผสานและตัดทอนบางอย่างออกจนลงตัวในแบบฉบับของตนเองเกิดเป็นดาบไทยสายเจ้ารามขึ้นและได้ฝึกฝนให้กับรุ่นน้องในมหาวิทยาลัยสืบเนื่องจนปัจจุบันวันนี้เทคนิคดาบที่สืบทอดกันมาในสายดาบเจ้ารามจะถูกเปิดเผยโดยชายผู้นี้อาจารย์ศักดิ์ภูมิจูทะพงธรรมผู้สืบทอดวิชาดาบไทยสายเจ้ารามและผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มไทยอาชิระเพื่ออนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้ของไทยซึ่งมีผู้นิยมฝึกฝนเป็นจำนวนมากและยังมีสาขาในต่างประเทศอีกด้วยและนี่คือครูแหลมศักดิ์ภูมิจูทะพงธรรมแห่งสำนักดาบไทยอาชิระจริงๆแล้วดาบเจ้ารามเนี่ยเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อสักปี 2514 นี่เองครับช่วงก่อตั้งรามไม่กี่ปีนะฮะเกิดจากการที่นักศึกษารามที่สนใจวิชาศิลปะป้องกันตัวได้มารวมกลุ่มกันนะซึ่งก็สมัยนั้นนักศึกษารามก็มาจากทั่วประเทศเพิ่งเปิดขึ้นเป็นครั้งแรกก็มีนักศึกษาที่ได้ฝึกวิชาการต่อสู้จากสำนักต่างๆนะที่มีชื่อเสียงซึ่งจะเป็นศิษย์รุ่นใดบ้างไม่มีได้บันทึกไว้นะฮะได้มารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมเกี่ยวกับการฝึกศิลปะป้องกันตัวตอนนั้นก็คือดาบเนี่ยก็จะมีหลายสำนักมากนะฮะแล้วเมื่อมาสอนรุ่นน้องก็ขมวดกันขึ้นมาว่าจะสอนอะไรดีและช่วงนั้นก็มีการจัดละครเรื่องขุนศึกเป็นครั้งแรกที่หัวหมากนะฮะก็เลยเกิดการรวมตัวของนักศึกษารามแล้วก็มารวมตัวกันแล้วฝึกวิชาอาวุธเพื่อไปแสดงละครเรื่องนี้นะพอ 2-3 ปีผ่านมาก็คือเกิดชมรมการต่อสู้ป้องกันตัวในรามคำแหงมี3แผนกก็คือดาบไทยมวยไทยยูโดเทควันโดซึ่งในแผนกของผมเนี่ยที่เรียนมาเรียกว่าแผนกอาวุธไทยก็สำนักดาบเราก็เลยตั้งเป็นเจ้ารามนะฮะแล้วก็ถ่ายทอดส่งต่อกันไปรุ่นต่อรุ่นนะผมก็ได้รับการถ่ายทอดมาในปี 2525 ครับผมเข้าไปที่รามในช่วงนั้นครับเรามาชมการต่อสู้ของดาบเจ้ารามกันครับรวดเร็วมากครับคุณผู้ชมครับลักษณะการฟันของดาบไทยเรามาดูภาพแคบกันอีกครั้งหนึ่งครับสังเกตดูนะครับลักษณะการฟันของดาบไทยเรียกว่าดาบผ่านนะครับคุณผู้ชมเป็นการฟันแล้วผ่านนะฮะซึ่งจะต่างจากดาบญี่ปุ่นหรือซามูไรนี่เป็นการฟันทั้งตัวครับคุณผู้ชมฟันทีเดียวขาดแต่ดาบไทยนี่จะเป็นการฟันผ่านแล้วก็จะมีดาบ2ดาบ3ตามมาครับคุณผู้ชมไปฟังเทคนิคและวิธีการใช้ดาบนะครับกับครูแหลมกันครับเมื่อสักครู่นะที่เราได้ชมกันไปเป็นท่ามอน2กล้องครับซึ่งเป็นท่าไล่ลำหนึ่งของใน12ไม้ลำนะฮะซึ่งมันจะไปใช้การแทงสวนเข้าไปนะครับเมื่อเราลำปุ๊บการไล่ลำมันจะมีการแทงนะของดาบในแง่ของมุม45องศาขึ้นไปซึ่งในแง่ของดาบ2มือเองเขาจะใช้การเปิดกันด้วยนะฮะในท่านี้เมื่อการตวัดดาบนะฮะแทงแล้วจะเกิดการตวัดดาบเพื่อตัดคออีกทีหนึ่งคราวนี้เรามาดูช้าๆกันนะครับว่าเมื่อคู่ต่อสู้ฟันเข้ามานะครับช้าๆปุ๊บตะกี้นะถ้าเรารับในมุมเปิดอย่างนี้นะฮะการป้องกันอาจจะมีแต่ถ้าเกิดว่าเขาฟันเอาใหม่นะฮะครับผมฟันใหม่ครับนะผมรับเข้าไปใต้แขนนะสังเกตไหมเป็นการตัดข้อตัดเอ็นเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะก่อนที่จะออกดาบเมื่อเรากันเข้าไปได้แล้วเนี่ยเราเพียงแต่ระวังดาบอีกด้านนั่นเองนะฮะความไวหรือความฉับไวในการแทงเข้าที่คอในมุม45องศาในท่ารำจะต้องทำความรวดเร็วพร้อมกับตวัดออกเพื่อหลบดาบด้านข้างของเขานะกันด้ามดาบกับปลายดาบอีกด้านหนึ่งที่ก็จะกระแทกกลับมาใช่ไหมเมื่อเรากดได้เราค่อยตัดคอเข้าที่คอด้วยความลักษณะการเคลื่อนแบบนี้เป็นการฉากด้วย3ขุมนะฉ
ช้ขุมของเท้าในการฉากออกมา แล้วตวัดตัดลงไปนะครับตัดเข้าที่คอนะฮะซึ่งดาบเล่มที่อยู่ในซ้ายมือผมเนี่ยยังคุมแขนเขาอยู่นะยังไม่ปล่อยนะซึ่งถ้าคู่ต่อสู้ยังสู้ต่อได้นะฮะจังหวะแทงหรือจังหวะหวดซ้ำในแง่ของดาบไทยเนี่ยเขาใช้ดาบสองมือได้คล่องแคล่วนะครับฉะนั้นเมื่อเกิดการควบคุมหนึ่งดาบไม่พอนะดาบสองจะตามไปอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเจอสองดาบนี้ก็ผมว่าก็น่าจะอยู่แล้วนะครับครับผมนี่คือกลมอนสองกล้องครับเฮ้ย เรามาดูลักษณะการฟันของมอนสองกล้องกันอีกครั้งคุณผู้ชมเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับในลักษณะของการฟันตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับสังเกตดูนะครับตรงนี้จะไม่มีคิวนะฮะจะเป็นลักษณะของการฟันแล้วก็เรียกว่าหาจังหวะกันเอาเองนะครับสังเกตตำแหน่งนะครับคุณผู้ชมครับตำแหน่งนี่เรียกว่าแทงตัดขั้วหัวใจได้ครับคุณผู้ชมแต่ถ้าหัวใจไม่อยู่ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นการแทงทะลุปอดครับตรงนี้อันตรายครับจังหวะของดาบที่2นะครับเมื่อดาบแรกไม่อยู่นะฮะเป็นการเตือนให้คู่ต่อสู้นี่หยุดนะฮะแต่ถ้าไม่หยุดคู่ต่อสู้ยังสู้ต่อนี่ดาบ2นี่จะปฏิบัติการทันทีครับคุณผู้ชมโดยตำแหน่งที่สำคัญที่สุดคือตรงต้นคอครับเรามาดูเวลาในการต่อสู้ในครั้งนี้ครับ7 วินาทีเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นการต่อสู้ของคนที่ใช้ดาบเป็นทั้งคู่นะครับจุดเด่นของดาบเจ้ารามที่เห็นนะครับก็คือการฟันและควงคุมหลังนะป้องกันด้านหลังและการเดิน3ขุมแบบวิ่งนะฮะของรามป้องกันการรับการตอบโต้ที่หนักหน่วงรุนแรงนี่ก็เกิดจากการวิ่งเนี่ยฮะเกิดจากการไล่ตีจากค่อยๆเดินจนกระทั่งเดิน3ขุมจาก3ขุมเป็นการวิ่งขุมไล่ตีกันนะฮะซึ่งในยุคเก่าก็จะเชี่ยวกันมากนะเรามาชมกันต่อครับคุณผู้ชมครับลักษณะการฟันนะครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นการใช้ดาบเดียวนะครับคุณผู้ชมครับลักษณะการต่อสู้สังเกตดูนะฮะการจับดาบหรือว่าการเหลือตำแหน่งที่ปลายด้ามนะครับหรือแม้แต่การปลดอาวุธคู่ต่อสู้ครับคุณผู้ชมเรามาดูภาพกว้างกันอีกครั้งหนึ่งครับลักษณะการต่อสู้อย่างช้าๆนะฮะการฟันอย่างที่บอกนะครับดาบเจ้ารามนะครับหรือแม้แต่การเดินขุมนะครับเรามาฟังเทคนิคและวิธีการต่อสู้จากครูแหลมกันครับคุณผู้ชมครับผมที่ได้รับชมผ่านไปนะครับเป็นการฉวยดาบหรือการชิงดาบออกจากคู่ต่อสู้นะฮะด้วยการใช้สันดาบนะเกี่ยวซึ่งคู่ต่อสู้ตัวใหญ่นะแข็งแรงกลการที่จะเข้าไปแย่งดาบเขาได้จะต้องมีการทำลายจังหวะทำลายพลังเขาก่อนซึ่งสังเกตไหมครับเมื่อกี้นะครูทศได้สามารถเปิดดาบและถีบเข้าไปนะใช้แสดงดูช้าๆนะครับฟันตรงๆเลยนะเมื่อครูทศฟันออกมาปุ๊บนะฮะสังเกตไหมว่านะหยุดครับมืออีกข้างครูทศมีการปกป้องเอาไว้ไม่ให้เกิดการบิดข้อมือหรือตวัดดาบไปในมุมอื่นที่ไม่ใช่มุมที่เขาป้องกันสังเกตว่าถ้าเขาตวัดมาฮะเราจะป้องกันได้ดีด้วยการกดมือนะฉะนั้นคู่ต่อสู้จะอยู่ในการควบคุมของเราอยู่ตลอดเวลาพร้อมกับการถีบเข้าไปใช้ส้นเท้านะอัดเข้าไปที่ลิ้นปี่หรือชายโครงนะเพื่อทำให้คู่ต่อสู้นะฮะสูญเสียพลังแล้วก็จังหวะการโต้ตอบกลับมาจะเชื่องช้าลงเพราะว่าเกิดการจุกเสียดนะครับเมื่อเขาเซไปนะในมุมนี้ดาบที่เขาจะกลับมามันมาได้ทิศทางเดียวเห็นไหมสังเกตว่ามันจะมาจากทิศทางบนหรือล่างเท่านั้นไม่ได้มาจากด้านอื่นได้เมื่อระหว่างที่จุกอยู่ด้วยนะครับเมื่อตวัดดาบกลับมานะการปะทะดาบในมุมนี้ไม่ใช่แค่รับดาบนะครับแต่เป็นการปะทะเพื่อยันสังเกตไหมถ้าเรารับดาบธรรมดาดาบจะอยู่ในมุมนี้ครับด้ามดาบของคู่ต่อสู้จะอยู่ในมุมที่ใกล้แขนเขาแต่ว่าครูทศใช้วิธีการปะทะดาบเพื่อให้ด้ามดาบยื่นออกมาและใช้การฉวยนะคว้าบิดข้อมือพร้อมใช้สันดาบเกี่ยวเข้าที่แขนของคู่ต่อสู้นะซึ่งการที่เราจะทำแบบนี้ได้ต้องใช้ชั้นเชิงฝีมือชั้นสูงนะฮะและทำไมเราถึงเกี่ยวดาบนั่นหมายความว่าเราต้องการจับกลุ่มเขาหรือต้องการควบคุมเขาให้อยู่กับตัวเรานะถ้าเกิดเราต้องการที่จะฆ่าเขาจริงๆแล้วเนี่ยในมุมเมื่อกี้เนี่ยฮะสังเกตว่าเมื่อเราปะทะดาบได้ครับเนี่ยเราจัดการไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ดาบแรกแล้วครับโดยที่ไม่ต้องสนใจดาบเล่มนี้เลยแต่ที่เราต้องทำเช่นนี้เพราะว่าเราต้องการปลดดาบเพื่อควบคุมคู่ต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะฮะการตีเข้าไปด้วยปลายดาบในด้านของมือซ้ายเนี่ยตวัดนี้ไม่แรงนะไม่แรงไม่ใช่ดาบสังหารแต่เป็นดาบที่จ่อไว้ว่าอย่าขยับ
นะฮะถ้าเขาขยับนะดาบ2เตรียมรออยู่แล้วสังเกตไหมฮะซึ่งดาบนี้เป็นดาบควบคุมต่อไอ้ที่ร้ายที่สุดคือตัวนี้ครับแทงเข้าที่สันหลังกระดูกสันหลังทะลุปอดได้นะครับนะอันนี้จะให้ความหนักหน่วงรุนแรงมากกว่าการฟันครับเมื่อได้ฟังคำอธิบายแล้วนะครับก็ลองมาชมท่าอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจัดการคู่ต่อสู้อย่างไรนะครับเชิญครับรวดเร็วมากครับคุณผู้ชมครับเรามาดูลักษณะการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมการฟันของครูทศนะฮะลักษณะการบุกหรือการโต้ตอบกลับของคู่ต่อสู้นะฮะจังหวะนี้เป็นการถีบทำลายจังหวะนะครับคุณผู้ชมซึ่งตำแหน่งของการถีบนี่เช่นเคยครับในตำแหน่งที่ลิ้นปี่นะครับหรือว่าในส่วนของกระเพาะปัสสาวะครับคุณผู้ชมถ้าโดนตรงลิ้นปี่นี่ก็ถือว่าจุกพอสมควรครับจังหวะในการปลดดาบนะฮะแล้วก็ซ้ำเข้าไปที่คอลักษณะการต่อสู้อย่างนี้จริงๆแล้วสามารถที่จะขู่ไม่ให้คู่ต่อสู้ได้นะครับแต่ว่าถ้าคู่ต่อสู้ขัดขืนนี่ก็ต้องซ้ำไปที่คออีกทีนึงครับคุณผู้ชมเป็นลักษณะการจับเป็นครับคุณผู้ชมครับเรามาดูเวลาในการต่อสู้ครั้งนี้ครับ7 วินาทีครับคุณผู้ชมครับถ้าเป็นลักษณะการต่อสู้จริงนี่จะเร็วกว่านี้อีกครับคุณผู้ชมคืออย่างเช่นว่าถ้าผมฟันไปเนี่ยดาบจะคุมตัวนะสังเกตว่าดาบไทยนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะดาบไทยใช้ดาบแบบกระบองแบบพลองคือเราไม่ได้ฟันตีไปโดยใช้ปลายฟันอย่างเดียวแต่ว่าเวลาผมฟันไป1 ครั้งเนี่ยฮะสังเกตว่ามันจะเกิดการย่อตัวคมดาบวิ่งเข้าหาคู่ต่อสู้จริงแต่ด้ามดาบจะกันตัวเองเวลายกรับนะฮะมุมรับนะครับจะเป็นมุมที่ดาบเฉียงคุมเท้าดาบบนคุมหัวเห็นไหมฮะคือเวลาไปแต่ละครั้งเนี่ยพอยกปุ๊บเนี่ยมันบังหัวแล้วบังขาแล้วเหมือนนี่คือกระบองหนึ่งท่อนที่ยกขึ้นมาปุ๊บกันถึงเท้าถึงหัวเลยดาบไทยลักษณะจะเป็นประมาณนี้โดยเฉพาะดาบรามดาบอาธมาศเนี่ยถ้าอยู่ในรวมอยู่ในดาบรามเนี่ยเขาก็จะประมาณนี้ใช้การคุมเป็นหลักฟันไปเราจะอยู่หลังดาบเสมอเวลาเขาฟันออกมาเนี่ยเรายกรับบังยังไงช่างตัวเราจะอยู่หลังดาบปลอดภัยแน่100%เห็นไหมปลอดภัยแน่ดาบที่ฟันเข้ามาจะมีลำใบดาบเป็นตัวปกป้องเรานะครับคุณผู้ชมครับมาดูลักษณะการต่อสู้ของดาบเจ้ารามกันต่อครับท่านี้ถือว่าเป็นท่ายากท่าหนึ่งเลยครับคุณผู้ชมครับเรามาชมภาพแคบช้าๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับลักษณะการเดินดาบหรือแม้แต่ลักษณะการเดินขุมนะฮะผลักเพื่อทำลายจังหวะในจังหวะที่คู่ต่อสู้นะครับกะที่จะตัดแข้งตัดขานะฮะกระโดดแล้วก็ฟันเข้าไปที่ศีรษะคุณผู้ชมลองดูจังหวะให้ดีนะครับลักษณะการชิงไหวชิงพริบนะครับและสุดท้ายเป็นการทำลายคู่ต่อสู้เรามาฟังเทคนิคและวิธีการจากครูแหลมกันครับผมเมื่อสักครู่ที่เราได้รับชมไปนะครับเป็นท่าพาลีข้ามทวีปนะเป็นกลการหลบดาบแล้วตีเสยเข้าไปนะเป็นการหวดนะจากล่างขึ้นบนโดยการก่อนที่เราจะดูท่าพาลีข้ามทวีปนะให้มาดูการต่อสู้ก่อนนะครับว่าเขาเริ่มกันอย่างไรนะครับครับหวดครับบังไปเรื่อยๆครับฮึบไปเรื่อยๆครับปึ๊บผมจะมาอธิบายท่าหยุดครับนะฮะนี่คือท่าจบเมื่อกี้เป็นท่าของบวกคว่ำนะฮะซึ่งเป็นท่าที่รับดาบในมุมเฉียงเพื่อให้ดาบลู่ลงสไลด์ลงนะฮะเพื่อเปิดทางให้คู่ต่อสู้เปิดตัวนะแล้วเราก็จะตวัดเข้าดาบเข้าหาซึ่งนักดาบจะใช้การถอยตัวพลิกนะพอพลิกปุ๊บแขนจะถูกบิดเข้ามาด้วยนะการรับดาบในมุมเครื่องหมายบวกนี้นะจะรับปะทะได้หนักแน่นที่สุดครับต่อนะฮะครับปังต่อเลยครับลบครับนี่ฮะการหลบนะครับเมื่อนั่งลงแล้วเนี่ยจังหวะที่จะลุกขึ้นอย่างมีพลังนะคือการพลิกเหลี่ยมบิดตัวนะพร้อมดันปั๊บนะเหลี่ยมที่บิดออกมาเนี่ยฮะจะส่งแรงนะในการดันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมวยและดาบไทยที่ใช้การพลิกเหลี่ยมบิดตัวในการฝึกอยู่แล้วนะฮะครับผมต่อครับเมื่อคู่ต่อสู้โดดนะสังเกตว่าการโดดข้ามดาบเนี่ยแล้วหวดขึ้นเนี่ยจริงๆน้ำหนักเมื่อเราอยู่บนอากาศนะฮะ
แรงที่จะหวดเข้ามาเนี่ยมีน้ำหนักมากจากแรงของการวาดดาบนะฮะครับผมต่อนะฮะปุ๊บนะส่วนการควบคุมอื่นๆ จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะฮะนี่คือจุดเด่นของกลพาลีข้ามทวีปครับเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับพาลีข้ามทวีปครับคุณผู้ชมรวดเร็วแล้วก็เด็ดขาดพอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับลักษณะการฟันนะครับการเดินหรือแม้แต่การกันนะฮะจริงแล้วดาบเจ้ารามนะครับเป็นการรวมเอาศาสตร์ของสำนักดาบต่างๆมารวมกันนะครับอย่างตำแหน่งตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับลักษณะพาลีข้ามทวีปคือการฟันเข้าไปที่บริเวณลำคอนะคุณผู้ชมครับลักษณะถ้าฟันแรงๆนี่ถือว่ามีโอกาสที่จะขาดครับคุณผู้ชมแต่ธรรมดาครับเป็นลักษณะการฟันผ่านนะฮะแล้วก็มาควบคุมคู่ต่อสู้อีกทีหนึ่งเรามาดูเวลาการต่อสู้กันครับคุณผู้ชมครับ7 วินาทีครับคุณผู้ชมครับสำหรับการต่อสู้ของคนที่เป็นดาบด้วยกันครับดาบเจ้ารามคือการฟันคุมหลังควงคุมไปนู่นเลยครับเนี่ยใครที่จะเข้ามาในระยะหนึ่งวาเราเนี่ยเป็นไปได้ยากมากครับแล้วเมื่อเราเคลื่อนที่ฮะคราวนี้เราเคลื่อนที่นะฮะเมื่อเกิดการเคลื่อนที่ขึ้นเนี่ยวงมันจะกว้างขึ้นฮะเหมือนกับเรามีรัศมีคุ้มครองตัวอยู่รอบตัวนะนี่คือจุดเด่นของมันครับทีนี้เมื่อเราไปปุ๊บฮะมุมนี้กว้างฮะเขาไม่กล้าเข้าแล้วแต่ว่าเราหดปุ๊บเราเข้าใกล้เขาทันทีเราสามารถกินพื้นที่เข้าไปได้จากการที่เราเหวี่ยงดาบไว้ก่อนสังเกตว่าน้องๆจะไม่กล้าเข้าเมื่อผมเหวี่ยงดาบรอบตัวออกไปสังเกตไหมฮะมันจะเกิดวงของมันเองนะซึ่งเราคิดในแง่ความจริงว่าเมื่อสมัยโบราณการสู้รบไม่ใช่สู้กันคน2 คนแต่วิ่งกันทีละ300-400หรือ10,000 คนวิ่งเขาชนกันถ้าเมื่อเราหลุดเข้าไปในกลุ่มของคู่ต่อสู้แล้วเนี่ยฆ่าศึกศัตรูเนี่ยถามว่าเรามัวไปฟันดาบกันข้างหลังเราเปิดเขาจะไม่แทงหลังเราตายก่อนฉะนั้นวงดาบตัวนี้มีความสำคัญในการที่จะทำให้เราปลอดภัยนะครับผมเรามาชมเทคนิคและวิธีการต่อสู้ของดาบเจ้ารามกันต่อครับคุณผู้ชมการต่อสู้ครั้งนี้ถือว่าเป็นการลุมนะฮะแล้วก็ดาบเจ้ารามนี่ทำได้ดีพอสมควรครับคุณผู้ชมครับลองมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะลักษณะการลุมของคู่ต่อสู้นะครับรวมไปถึงการเลือกที่จะฟันคู่ต่อสู้ครับคุณผู้ชมเหมือนที่อาจารย์รามบอกนะครับการวาดดาบหรือว่าการตวัดดาบข้างหลังนะฮะถือว่าเป็นส่วนสำคัญพอสมควรคู่ต่อสู้ค่อนข้างจะยำเกรงนะฮะเนื่องจากว่าการวาดดาบของดาบเจ้ารามหรือว่าดาบไทยเรานี่กว้างพอสมควรครับคุณผู้ชมครับลักษณะการเข้าดาบจึงค่อนข้างจะยากนะฮะแม้แต่เหตุผลในการที่จะเลือกฟันใครก่อนใครหลังนะครับคุณผู้ชมและรวมไปถึงการออกแม่ไม้ลูกไม้ต่างๆเรามาฟังเทคนิคและวิธีการจากครูแหลมกันครับคุณผู้ชมหยุดครับเราจะมาชมกันช้าๆชัดๆนะครับว่าเมื่อสักครู่เกิดอะไรขึ้นนะครับนะฮะผมอยู่ในมุมนะที่ถูกล้อมโดย5 คนนะผมเลือกที่จะถอยหลังเข้าหาแผงด้านหลังด้านที่2ที่3เพื่อตีหลอกนะแล้วตวัดกลับมาคนที่5ครับไล่มาคนที่4จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเป็นการล่อเพื่อเปิดหลังผมรู้ว่าเขาเข้าแน่นะแต่ในระยะที่กระทำการก็คือ1เส้น1 วาของดาบนะฉะนั้นคนเหล่านี้อยู่ห่างอยู่นะฮะฉะนั้นผมเลือกที่จัดการคนที่3ปั๊บจัดการคนที่3นะในขณะเดียวกันเมื่อฟันผ่านเข้ามานะเรากะหมายเข้าที่ลิ้นปี่นะครับจังหวะที่ปาดเฉือนนั่นเองนะครับผมเตรียมจะแทงอยู่แล้วแต่ว่าคนที่1และ2เข้ามาก่อนพอดีฉะนั้นดาบที่2ใกล้ผมมากกว่าแต่ว่าผมหมายตาที่จะจัดการคนที่1เป็นไปไม่ได้เลยที่จะกลับมารับดาบแล้วผมจึงตัดสินใจรับดาบแต่แทงคนที่2แทนเข้าไปนะซึ่งแนวแทงนี้แทงทะลุชายโครงทะลุเข้าหาหัวใจฝั่งตรงข้ามนะครับจังหวะที่แทงคนที่2นะครับแทงเข้าไปนั่นหมายว่าผมได้โยกตัวหลบเข้าสู่ระยะหน้าแล้วทำให้มุมดาบที่แทงเข้าไปนะครับ
เข้าที่ราวลิ้นปี่ช่วงชายโครงทะลุลิ้นช่วงลิ้นปี่เข้าไปที่หัวใจพอดีนะมุมที่เสยเข้าไปฉะนั้นดาบที่ฟันลงมาในมุม 45 องศานั้นผมหลบไปแล้วเรียบร้อยตั้งแต่ตอนแรกนะครับฉะนั้นดาบนี้ยากที่จะกลับมาแล้วเพราะว่าคู่ต่อสู้เสียเลือดมากนะในการที่ดึงดาบออกมาแต่คนที่หนึ่งผมยังไม่ได้จัดการซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเพราะเขาก็มีดาบที่พร้อมเตรียมที่จะแทงเข้ามาที่ผมเห็นไหมผมรับเขาได้ก็จริงแต่ว่าเขาจะแทงคือย้อนขึ้นมาเลยก็ได้ซึ่งผมเพิ่งดึงดาบมาจากฝั่งนี้ถ้าเขาแทงเข้ามาผมคิดว่านะฮะแทงผมอาจจะปัดดาบแล้วหันไปเล่นคนที่4อีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคนที่2และคนที่3ตายแล้วครับนะฮะพร้อมนะเราก็จะเริ่มต่อมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับถอยกลับครับถอยกลับครับเป็นไปตามคาดนะครับคนที่1แทงผมจริงซึ่งผมกันดาบซึ่งผมทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะฮะคนที่5และ6คนที่4และ5กำลังฟันผมพอดีผมเลือกที่จะผ่าเข้ากลางเห็นไหมจัดการ2คนในเวลาเดียวกันผมไม่มุดนะไม่มุดดาบมาฝั่งนี้แต่ผมเลือกที่จะกันข้อมือผ่าเข้ากลางปาดชายโครงตลอดแนวเข้าหาหัวใจแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่คนที่5ฟันเข้ามาผมหลบปาดเข้าไปที่ลำตัวเขาตลอดแนวซี่โครงนะฮะผ่าออกมาซึ่งเป็นไปได้ผมทำได้2อย่างคือตีนี่หรือกลับมาแทงคนนี้ต่อนะฮะแต่ที่ผมน่าจะเลือกตีคนนี้แล้วหันกลับมามากกว่าซึ่งจะเป็นอย่างไรผมไม่แน่ใจนะครับพร้อมมาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมปาดคนที่5เสร็จนะครับผมกลับมาตีอย่างที่คาดเพราะว่าคนที่1เข้ามาแล้วเรารับดาบกันสักปาดดาบ2-3 ดาบนะฮะแล้วผมก็ใช้วิธีการปัดดาบออกตัดคอเขานะซึ่งจังหวะนี้เขาอาจจะย้อนดาบกลับคืนหาผมก็ได้ผมกดและจ่อไว้นะซึ่งจริงเราอาจจะแทงทะลุคอไปแล้วตั้งแต่แรกครับนะกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาเพียงไม่ถึง15 วินะฮะซึ่งการที่จะทำอย่างนี้ได้นะครับคุณจะต้องมีความสามารถในทางด้านร่างกายการฝึกการเดิน3 ขุมการย่างการเยื้องการพลิกเหลี่ยมการหลบและการออกอาวุธออกดาบการรับการปะทะและปฏิภาณไหวพริบที่จะสามารถเปลี่ยนตัวเองจากซ้ายหันมาขวาแล้วออกไปขวาหรือกลับไปซ้ายอีกครั้งหนึ่งโดยที่เราบอกไม่ได้ว่าเหตุการณ์นี้เราจะไปด้านไหนนะครับซึ่งนี่คือความยิ่งใหญ่นะความที่เป็นศิลปะอันล้ำเลิศของประเทศชาติของเราครับเรียกว่าดาบไทยครับเรามาชมกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับลักษณะการต่อสู้ของดาบเจ้ารามครับคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับข้างหลังนี่ไม่ใช่ว่าเดินเก๊ๆกังๆหรือว่าทำท่าที่จะฟันอย่างเดียวนะคุณผู้ชมมันไม่มีโอกาสที่จะเข้านะครับเนื่องจากว่าดาบนี่จะเป็นการตวัดดาบค่อนข้างกว้างพอสมควรและคนแรกนะคุณผู้ชมครับที่โดนฟันเข้าไปนะครับบริเวณชายโครงนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งลิ้นปี่นะครับคุณผู้ชมอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าจังหวะอยู่ที่วิธีการต่อสู้เพราะฉะนั้นจังหวะจะเป็นจังหวะสดนะฮะถ้าบริเวณชายโครงหรือว่าลิ้นปี่นี่ก็เรียบร้อยครับคุณผู้ชมคนที่2นี่มาในจังหวะเข้ามาพอดีนะครับส่วนที่สำคัญก็คือบริเวณหลังนะฮะอย่างที่เรียนให้ทราบว่าดาบไทยนะครับเป็นการฟันผ่านนะฮะและจังหวะในการซ้ำก็ย่อมเกิดขึ้นได้ง่ายๆครับคุณผู้ชมจังหวะที่3นะครับคนที่3ลองดูนะฮะว่าคนนี้เข้าค่อนข้างจะเต็มๆนะฮะเข้าไปที่บริเวณลิ้นปี่ซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะทำลายอวัยวะภายในของคนเราได้อย่างสบายๆจังหวะคนที่4ครับคุณผู้ชมครับสังเกตดูนะฮะนอกจากจะถูกฟันหลังผ่านแล้วบริเวณสำคัญก็คือบริเวณคอนะครับคุณผู้ชมโดนแรงๆนี่ไม่เหลือนะฮะดูคนที่5ครับลักษณะการถูกฟัน2ทีนะฮะซึ่งที่แรกนะครับก็เป็นบริเวณสะพายแล่งนะครับคุณผู้ชมพูดง่ายๆว่าจากไหล่ถึงเอวอีกด้านหนึ่งครับคุณผู้ชมครับส่วนที่2ก็คือบริเวณหลังนะครับซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งโดน2แผลนี่ถ้าโดนข้างหน้านี่ถ้าคนแข็งแรงนี่ไม่เหลือครับคุณผู้ชมครับส่วนข้างหลังนี่เป็นแผลที่ค่อนข้างจะเปิดพอสมควร
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับลักษณะการต่อสู้ของดาบเจ้ารามนี่ถือว่าร้ายกาจพอสมควรเรามาชมเวลาจริงๆนะครับในการต่อสู้ดูจังหวะในการวาดลวดลายนะฮะหรือไม่แต่การเดินขุมครับคุณผู้ชม7 วินาทีครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นเวลาที่เร็วพอสมควรนะครับถ้าเป็นการต่อสู้จริงนี่จะเร็วกว่านี้ครับคุณผู้ชม ดาบที่ผมถืออยู่นี่นะครับเป็นลักษณะดาบไทยทางสายทางเหนือครับนะสายเหนือซึ่งจริงๆแล้วตั้งแต่พิษณุโลกขึ้นไปครับจะใช้ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้จริงๆอยุธยาเราก็ใช้ดาบที่เรียวเล็กแบบนี้นะครับแต่ว่าองศาของดาบอยุธยาจะหักมากกว่านะฮะปลายนี้เรียกว่าปลายไว้หรือปลายแหลมทางเหนือเรียกปลายไว้ทางกลางก็เรียกดาบปลายแหลมเหมือนเดิมนะดาบจะมีหลายปลายนะถ้าตัดตรงเรียกดาบปลายตัดถ้าเหมือนกระบี่จีนโค้งเข้ามาเป็นปลายแหลมนี่จะเรียกดาบหน้าบัวปลายบัวเหมือนกลีบบัวนะฮะคือดาบมีหลายลักษณะแล้วก็ลักษณะดาบไทยที่เด่นชัดนะครับก็คือด้ามจะกลมทั้งหมดจะกลมนะและสมดุลจะต้องดีนะอย่างเช่นว่าถ้าผมตั้งอยู่เนี่ยดาบจะต้องด้ามหงายขึ้นตลอดเวลาไม่ว่าเราจะพลิกจากทางไหนนะดาบก็จะหงายขึ้นเพราะว่าเมื่อเราตวัดไปเนี่ยเราไม่มีความแบนเหมือนดาบญี่ปุ่นที่มีด้ามแบนฉะนั้นเขาจะจับขึ้นมาเนี่ยเขารู้เลยว่านี่คมอยู่นี่นะฟันลงทุกครั้งคมลงแต่ดาบไทยไม่ใช่ดาบไทยจะกลมและกลิ้งอยู่ในมือครับจะต้องกลิ้งอยู่ในมือสามารถกลิ้งได้ฉะนั้นทุกครั้งที่ตวัดออกไปเนี่ยจากมุมใดก็ช่างเนี่ยคมดาบจะวิ่งเข้าหาคู่ต่อสู้ตลอดเวลาเพราะว่าคมเขาออกแบบมาให้หงายอยู่แล้วนะตัวนี้เป็นจุดเด่นของดาบไทยดาบนี้ต้องบอกว่า100 ปีขึ้นนะฮะอายุประมาณ100 ปีขึ้นแล้วก็เป็นของเรียกว่าต้องบอกว่าทุกวันนี้หายากแล้วนะครับหายากแล้วก็หลายๆเล่มที่ดีๆของประเทศไทยอยู่ที่ต่างประเทศครับดาบไทยโดยทั่วไปแล้วกันนะครับจะมีปลายแหลมนะปลายแหลมจะมีปลายตัดบ้างก็เป็นบางอย่างชนิดปลายเนี่ยไว้แทงนะฮะปลายไว้แทงหน้าเนี่ยช่วง1 คืบที่บอกไว้เนี่ยฮะเป็นเอาไว้ฟันและเฉือนนะเป็นแนวฟันแนวเฉือนสังเกตว่าเขาจะสโลปให้โค้งมนเพื่อจะได้ไม่ติดเนื้อนะสันจะหนามากนะครับสันของดาบเนี่ยจะหนามากจริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้ตัวนี้ตัวช่วง1 คืบนี้รับดาบอย่างเดียวนะเรายังใช้สันช่วงสันนี้เกี่ยวดาบเกี่ยวหรือตีได้นะฮะแล้วก็ด้ามเนี่ยมีไว้กระทุ้งกระแทกได้นะซึ่งถ้าเป็นสายทหารต้องบอกว่าสายดาบทหารเลยตัวนี้จะมีปลายบัวท้ายจะเป็นปลายบัวแหลมๆนะแต่นี้สายดาบชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ใช้ลีลาอะไรมากถ้าดาบสายทหารก็จะมีฉิ่งขึ้นไปตรงนี้อีกเรียกว่าฉิ่งนะเป็นเหล็กแผ่นบางๆล้อมอยู่ไว้ป้องกันข้อมือเป็นหลักช่วงนิ้วนะฮะไม่ให้ดาบวิ่งมากระทบก็จะใช้ชกได้นะฮะนี่คือลักษณะของดาบไทยครับมาชมเทคนิควิธีการต่อสู้ของดาบเจ้ารามกันต่อครับคุณผู้ชมลักษณะการฟันหรือแม้แต่การใช้ชิ่งนะครับคุณผู้ชมบริเวณที่กันมือเรานะครับในการที่จะทำลายคู่ต่อสู้เรามาดูภาพกว้างกันอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับในการต่อสู้ของดาบเจ้ารามครับที่คุณผู้ชมเห็นนี่ฟันไปฟันมาฟันรับฟันส่งนี่ไม่ใช่ฟันแบบไปเรื่อยไปเปื่อยนะคุณผู้ชมครับทุกอย่างนี่ถูกคิดมาหมดเรียบร้อยนะครับแม้แต่การยืนขุมนะฮะจังหวะการโยกตัวหรือท่าสุดท้ายคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับเหมือนกับลูกศรแผงศรค่อนข้างที่จะแม่นยำพอสมควรครับคุณผู้ชมครับเรามาชมภาพแคบกันแบบเต็มๆนะครับดูลักษณะการใช้ชิงนะฮะในการกระแทกเข้าไปบริเวณใบหน้าคุณผู้ชมจุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้นะครับลักษณะการลุกและรับรวมไปถึงการแทงเข้าไปบริเวณคอนะครับคุณผู้ชมแม้แต่การซ้ำนะฮะค่อนข้างจะดุเดือดพอสมควรครับครับผมที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับท่าพระรามแผงศรนะซึ่งเป็นท่ารำท่าหนึ่งของดาบไทยนะฮะซึ่งเราจะเห็นบ่อยๆมากที่จะใช้ในการไล่ลำดาบนะฮะแต่มันประกอบด้วยท่า2 ท่าครับซึ่งท่าแรกที่เข้าไปชกเนี่ยเป็นเรียกว่ากลดับชวาลาซึ่งในมวยในดาบจะทำอาการคล้ายกันนะฮะการชกเข้าไปนะฮะเราจะใช้การชกด้วยฉิ่งนะฮะหรือหมัดของเราเนี่ยจริงๆแล้วตัวนี้จะมีเหล็กฉิ่งหมายถึงเหล็กที่เป็นกระบังดาบในการป้องกันข้อนิ้วเวลาดาบที่เวลากระทบกันดาบจะวิ่งไหลเข้ามาจะไม่มาตัดนิ้วเรานะฮะเล็กๆไม่มากครับใช้ในการหยุดดาบได้นะเพราะเมื่อเราเปิดนะฮะผมฟันเข้าไปเขาฟันมานะฮะ
เราใช้การกดขึ้นที่ข้อมือนะแล้วชกเข้าไปด้วยชิงดาบเข้าที่หมายเข้าที่หน้าหรือปลายคางนะฮะจริงๆดาบนี้สามารถตัดได้แล้วนะฮะแต่นี่เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งที่ให้รู้ว่าเป็นการเพื่อสยบหรือเพื่อเตรียมจับกลุ่มนะฮะปั้งเข้าไปนะฮะคู่ต่อสู้เมื่อตั้งสติไม่ดีนะฮะครับเมื่อเขาฟันเรามานะฮะเรายกรับปั๊บนะฮะแล้วบิดตัวเข้าหานะดาบเนี้ยพร้อมแทงตั้งแต่แรกแล้วฮะสังเกตไหมฮะเมื่อเรารับได้นะฮะจังหวะที่รับกระทบปั๊บบิดนิดเดียวครับแทงแล้วครับจังหวะนี้หมายเข้าเลยครับตรงไหนก็ได้ในบริเวณหน้านะครับได้หมดแล้วค่อยเปลี่ยนดาบเพื่อตัดอีกทีหนึ่งนะเปลี่ยนตัดได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมล่างมุมบนเสยขึ้นได้นะตราบใดที่เรายังกดดาบเขาอยู่นะหัวใจเลยหลักๆของดาบไทยเมื่อเข้าประกบชิดตัวกันแล้วเนี่ยเขามีดาบเราก็มีดาบเขาฟันเราได้เราฟันเขาได้นะฉะนั้นเมื่อเข้าหาเขาการกดดาบควบคุมดาบเขาจึงเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าการฟันดาบนะเมื่อประชิดติดตัวกันแล้วนี่เขาพร้อมที่จะยึกยักนะฮะขยับหรือแม้กระทั่งก้าวเดินหนีไปแล้วตวัดกับดาบกลับมาเห็นไหมฮะซึ่งอันตรายมากฉะนั้นเมื่อเราควบคุมเขาอยู่ต่อให้เขาเดินหนีนะฮะเดินไปปุ๊บเราก็ตามพร้อมที่จะกระทำการต่อได้ทันทีครับนี่ฮะกลดาบในชื่อว่าพระรามแห่งสอนก็ใช้ประมาณนี้ฮะซึ่งวิธีใช้อาจจะมีแตกต่างไปอีกได้หลายท่าแต่หลักๆเราใช้ในการแทงเข้าไปก่อนนะฮะครับผมเรามาชมภาพเต็มๆกันอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับค่อนข้างแม่นยำแล้วก็รวดเร็วนะครับคุณผู้ชมครับเด็กๆที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับไม่ควรจะลอกเลียนแบบนะครับอันตรายเป็นอย่างยิ่งนะฮะสังเกตดูนะครับการใช้ชิงนะฮะกระแทกเข้าไปบริเวณกรามหรือว่าบริเวณใบหน้าครับคุณผู้ชมนอกจากจะเป็นการทำลายจังหวะแล้วถือว่าเป็นการทำลายคู่ต่อสู้ไปในตัวครับคุณผู้ชมครับถ้าโดนแรงๆนี่เสียอาการได้ครับจังหวะคู่ต่อสู้นี่ทนนะฮะมีการที่จะบุกลุยต่อนะครับดูจังหวะในการออกอาวุธนะครับเรียกว่าพระรามแผงสอนนะครับบริเวณนี้นะครับถ้าแทงเข้าไปบริเวณคอนี่ทะลุครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องพูดเลยครับเนื่องจากว่าปลายดาบของดาบไทยนี่ถือว่าแหลมพอสมควรที่สำคัญก็คือมีดาบ2นะครับคุณผู้ชมครับในการที่จะหยุดยั้งคู่ต่อสู้นะฮะบริเวณที่ดาบ2นี่ฟันเข้าไปนี่แล้วแต่ครับแต่ที่เห็นเนี่ยคือบริเวณหลังครับคุณผู้ชมเรามาชมเวลาในการต่อสู้ครั้งนี้ครับ10 วินาทีครับคุณผู้ชมครับ10 วินาทีนี่ถือว่ารวดเร็วนะครับสำหรับคู่ต่อสู้ดาบ2 มือนี่เป็นดาบสำหรับแนวปะทะรุนแรงหนักหน่วงคือจะไล่กันแบบคือการที่ปะทะกันต่อสู้กันป้องกันเนี่ยมันพร้อมกันเพราะมี2 มือนะการหวดกันก็เลยจะเล่นกันหนักๆไล่กันไปไล่กันมาได้นะแต่ถ้าเป็นดาบเดียวจะโฉบเฉี่ยวมากกว่าจะมุดจะใช้การมุดการหลบการถอยการพลิกตีมากกว่าที่จะเป็นการเข้าไปปะทะดาบกันตรงๆนะบางทีฟันมา3 ไม้นี่ผมถอยมั่งหลบมั่งบวกข้อมบวกหงายออกไปมั่งดาบแทบไม่กระทบกันเลยฮะไม่มีดาบไม่มีมาปะทะกันเป้งเป้งเป้งเนี่ยไม่มีฮะน้อยมากนั่นคือลักษณะของดาบเดี่ยวจะใช้ความสามารถทางร่างกายสูงกว่าดาบ2 มือครับมาชมกันครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับว่าการใช้ดาบนะครับนอกจากการใช้ดาบที่เป็นแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือศิลปะการป้องกันตัวครับคุณผู้ชมครับต้องรู้จักศิลปะการป้องกันตัวที่ดีนะครับถึงจะใช้เรื่องของอาวุธได้ดีพอสมควรมาชมครับลักษณะการฟันบนฟันล่างหรือแม้แต่การย่างขุมนะฮะการเดินดาบผู้ชมลองสังเกตดูนะครับว่าลักษณะการควงดาบนะครับไม่ว่าจะเป็นควงหน้าหรือควงหลังนะครับไม่ใช่ควงเพื่อสวยงามนะครับแต่เป็นลักษณะการควงเพื่อที่จะไม่ให้คู่ต่อสู้เข้าใกล้ครับคุณผู้ชมดูลักษณะการปัดป้องนะฮะช่วงบนช่วงล่างหรือแม้แต่การเข้าหาคู่ต่อสู้จังหวะการรับนะครับคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับการปัดดาบหรือแม้แต่การแทงเข้าไปบริเวณจุดต่างๆรวมไปถึงการซ้ำดาบ2นะครับคุณผู้ชมไปฟังเทคนิควิธีการกันครับครับสำหรับกลที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับเป็นกลการแก้ท่ามอนส่องกล้องครับ
แก้การแทงจริงๆแล้วเนี่ยกลการใช้ด้ามดาบในการแก้ดาบด้วยกันเนี่ยเป็นกลชั้นสูงซึ่งมันจะใช้ได้ในระยะประชิดติดตัวนะฮะซึ่งการใช้กลแก้ท่ามอนสองกล้องนี้มาจากการใช้ท่าคุมไตรภพธรรมดาเนี่ยในการตวัดสังเกตไหมที่เราฟันดาบกันทั่วๆไปเนี่ยในการตวัดออกไปส่งดาบออกไปหรือในไงสายรามเจ้ารามเขาก็จะตวัดข้ามหลังนะฮะข้ามหลังเพื่อกันคนเข้าข้างหลังเราเนี่ยแต่ว่าในทั่วไปเขาก็จะใช้การควงรอบหัวแล้วปล่อยดาบจังหวะที่ควงเนี่ยฮะด้ามดาบมันตีอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะเมื่อเราฟันออกไปเขาแทงเข้ามาเราถึงตีนะเรามาดูกันอีกครั้งนะอันดับแรกนะครับเขาเข้าคู่ต่อสู้ลุกผมเข้ามานะครับนะอะไรก็ได้นะครับปึ๊บนะฮะสมมติพอเขาตีเข้ามานะฮะในมุมนี้สังเกตว่าผมรับแล้วใช้ด้ามดาบกระแทกเข้าที่หน้านะเพื่อทำลายจังหวะคู่ต่อสู้และให้เกิดอาการมึนงงนะผมตามเข้าฟันแต่เขาจะแก้ด้วยท่าของมอนสองกล้องสังเกตนะดาบแทงเข้ามาแล้วก่อนที่ดาบจะถึงเรานิดเดียวฮะแล้วตวัดนิดเดียวมันหลุดแล้วครับพร้อมกับสังเกตว่าดาบที่ปะทะอยู่ด้านบนเนี่ยไม่มีน้ำหนักเขากดเข้ามาไม่มีน้ำหนักมากแต่ดาบที่แทงเข้ามาหมายสังหารนี้ต่างหากที่มีวัตถุประสงค์ร้ายกว่านะด้ามดาบเราตีออกไปปุ๊บสังเกตไหมดาบเรากดลงมาพร้อมแทงเข้าไป1 ดอกนะเข้าที่คอแล้วที่เหลือเป็นการเสริมลูกไม้ในการตวัดตัดคอท่าอื่นๆเท่านั้นเองนะจุดหลักก็คือการปัดและแทงคืนนะฮะปั๊บนะปัดง่ายๆครับนะระยะนี้จริงๆแล้วเนี่ยพอเรากดได้เนี่ยจริงๆเราจบแล้วฮะคุมอยู่แค่นี้ก็พอเห็นไหมไม่ต้องไปไหนก็ได้แค่นี้ก็ไปไหนไม่ได้แล้วครับนะตัดเขาเลยทีเดียวจบแต่เมื่อมาเป็นฉากแอคชั่นบางอย่างมันต้องใช้การหมุนตัวการตีวงเพื่อดาบไทยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้สู้กับคนคนเดียวแต่เราสู้กับคนทั้งกองทัพนะเมื่อเราหยุดแทงเขาได้การหมุนตัวเพื่อหาอีกคนหนึ่งคนอื่นมีความจำเป็นซึ่งขุมตรงนี้นะฮะที่เราบิดตัวเนี่ยมาจาก3 ขุมล้วนๆเลยฮะเท่าที่พูดมาเนี่ยนะการกายดาบเพื่อตวัดแล้วบิดตัวเพื่อเดินนะมีความสำคัญมากในการใช้ดาบไทยครับว่าไม่ง่ายนะครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของการใช้เทคนิควิธีการต่อสู้ของดาบไทยจะเรียกได้ว่าแพรวๆรอบจัดนี่ก็ถือว่าได้นะครับคุณผู้ชมครับลองมาชมภาพแคบช้าๆกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะดูลักษณะการใช้สันดาบนะครับคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับกระแทกเข้าไปบริเวณขมับนะคุณผู้ชมครับจุดประสงค์นี่มีอยู่2 อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือเป็นการทำลายจังหวะนะครับอย่างที่2ก็คือถ้าโดนกระแทกแรงๆหรือว่าถูกที่ถูกเวลานี่ล่วงได้ครับคุณผู้ชมแต่ถ้าคู่ต่อสู้นี่แข็งแรงนี่สามารถที่จะลุกขึ้นมาต่อกรได้อีกลักษณะการต่อสู้ก็จะสู้ต่อนะครับคุณผู้ชมครับจังหวะที่คู่ต่อสู้เพี้ยงพล้ำนะครับจังหวะนี้เองถือว่าเป็นนาทีทองนะครับสามารถที่จะเลือกเป้าได้นะครับโดยเป้าสำคัญในการต่อสู้คือเป้าใหญ่นะครับบริเวณหน้าอกนะครับหรือไม่ก็บริเวณลำคอนะครับถ้ายังไม่อยู่นะครับจุดที่สำคัญจุดที่2ก็คือบริเวณต้นคอเรานะครับหรือว่าเป้าใหญ่ก็คือบริเวณหลังครับคุณผู้ชมแน่นอนครับงานนี้จบเกมทันทีถ้าเป็นในเรื่องดาบไทยเรานะครับคุณผู้ชมครับถือได้ว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้นะครับเรามาดูเวลานะครับในการต่อสู้ครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับ10 วินาทีครับคุณผู้ชมครับถ้าเป็นการต่อสู้จริงนี่จะเร็วกว่านี้นะครับคุณผู้ชมครับคำว่าไทยชิระนี่แปลว่าไทยแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่อาชิระแปลว่าคล่องแคล่วว่องไวหรือในหนึ่งแปลว่าสนามรบก็ได้นะครับฉะนั้นไทยแปลว่ายิ่งใหญ่หรืออิสระภาพนะครับเมื่อรวมกันก็แปลว่าผู้มีอิสระภาพที่คล่องแคล่วว่องไวก็ได้ครับนี่คือศิลปะของชาติเรานะให้เด็กซึมซับให้เด็กรู้ว่าอ๋อถ้าเขาโตขึ้นเขาอาจจะประทับใจแล้วอาจจะอยากจะฝึกวิชาศิลปะไทยอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณมีใจรักที่จะฝึกศิลปะนี้เรามาร่วมกันทำงานมาร่วมกันฝึกจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงหรือว่ามีความรู้ความสามารถแค่ไหนหรือว่าคล่องแคล่วแค่ไหนไม่เกี่ยวครับฝึกได้ครับเราต้องการคนทำงานอนุรักษ์ต้องการคนที่มีใจก่อนอันดับแรกเลยเข้ามาแล้วเรามาฝึกกันมาสนุกกันอย่าบอกว่าฝึกเลยครับมาสนุกกันแล้วเราก็ไปทำงานเพื่อสังคมด้วยกันนะครับแล้วความรู้มันจะเติมคุณจะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองจากตรงนั้นเองนะครับ